อุดรธานีเลยครับมาจากทั้งพี่น้องทั้งบ้านเลยทั้งอำเภอเมืองทั้งขอบคุณพี่น้องอุดรหลายเด้ออันนั้นเรื่องนายกเด้อรับมือทุกตัวบอกแพ้รับเดียวไม่พอนายกวันไงที่เป็นเรื่องขึ้นนี้ดีเพราะว่าเรื่องการบ้านผมเมื่อวานบริการที่ตามมาเสียงสิรกเสียงหรือตัดเสียงวันนี้ขอเชียร์ในการขับรถให้ประชาชนที่มาจากกุฎราชเลยครับนี่เจ้าหน้าที่มาจากอุดรธานีกุมภาวะปีธานี